พุทธวจนะอริยวินัย หน้าที่611กรรมวาจา ระงับนิยสกรรม ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า พระเสยสักกะรูปนี้ถูกสงฆ์ลงนิยสกรรมแล้ว ประพฤติโดยชอบ หายเย่อหยิ่ง ประพฤติแก้ตัวได้ บัดนี้ขอระงับนิยสกรรม ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์พึงระงับนิยสกรรมแก่พระเสยสักกะ นี้เป็นยัตติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า พระเสยสักกะรูปนี้ถูกสงฆ์ลงนิยสกรรมแล้ว ประพฤติโดยชอบ หายเย่อหยิ่ง ประพฤติแก้ตัวได้ บัดนี้ระงับนิยสกรรม